ได้เวลาหน้าที่ของคุณธัญญาแล้วครับหน้าที่ของคุณคือชิมลองชิมนะ กินยังไงเนี่ย ก็ลองชิมแต่ละส่วนดูครับ ชิมแตงกวาดูสิทูอินวันลองดู ไม่ลองไม่รู้เคี้ยวให้หมดก่อนถึงกับลืมไปเลยว่าตัวเองใส่เสื้อผ้าอยู่ อร่อยมาก สวัสดีครับ Make it easy กลับมาอีกแล้วนะครับโอ้โหหลายอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เมนูจะแบบว่าจะว่าง่ายก็ง่ายจะว่าประหลาดก็ประหลาดเนาะ แต่ว่าครัวแห่งนี้เป็นครัวที่ตามชื่อนะฮะ Make it easy เพราะฉะนั้นต้องง่ายฝุดๆอะไรที่ยากทำไม่ได้อยู่แล้วนะจะมาแบบว่าต้องไปสรรหาจากภูเขาหิมาลัยเพื่อมาทำอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับเอาของง่ายๆที่อยู่ในบ้านนี่แหละอะไรที่มันแบบเก็บอยู่ในตู้ของแห้งหรือว่าในตู้เย็นเราก็เอามาใช้ครับวันนี้จะนำเสนอเมนูแบบแซ่บซอร์ตีเป็นเมนูผัดนะแต่ว่าเรามีหลายๆบ้านเวลาซื้อผักก็จะต้องมีแตงกวาฮะกินกับน้ำพริกนะกินกับผักกินกับไข่เจียวหรืออะไรก็แล้วแต่จะต้องมีแตงกวาเป็นผักประจำตู้เย็นนะฮะเก็บไว้ได้ไม่นานนะพอมันเริ่มเหลืองปุ๊บเนี่ยเราก็จะต้องรีบทำแล้วเพราะมันจะเปรี้ยวนะครับพอถ้าเปรี้ยวอยากกินนะครับเวลาที่ผักเน่าหรือว่าผักเริ่มเสียแล้วนะครับแล้วเราฝืนกินเข้าไปนะครับบอกเลยว่าท้องเสียนี่หนักมากอันตรายนะครับคราวก่อนนี้เอาไปหุงกับข้าวนะครับล้างก่อนนะฮะเพราะว่าสุดๆฮะล้างสัก1 น้ำก็พอนะเพราะว่าไม่งั้นกลิ่นหอมหายจริงๆ หายไปเยอะมากเสียดายครับแล้วก็จะเอามินี้เป็นวัตถุดิบกับแตงกวานะครับที่เราเก็บไว้นานแสนนานแล้วก็วันนี้มีนี่ครับไม่ต้องบอกว่าอะไรใส่อะไรก็อร่อยไปลุยกันเลยเดี๋ยวเราจะเริ่มทำการเตรียมแตงกวาปกติแล้วถ้าเป็นผัดไข่เราก็จะเป็นแบบหั่นเป็นแว่นๆๆอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าอันนี้เราทำเป็นเส้นดีกว่านะเป็นแท่งๆนี่อันนี้แตงกวาที่มีสภาพแบบนี้นะครับเนี่ยส่วนตรงที่มันเหี่ยวๆเงี้ยอย่าไปใช้มันเลยนะครับเพราะว่าข้างในเนื้อมันจะฝ่อเห็นไหมแตงกวาเราต้องเอาแบบเต่งตึงนะฮะเหมือนสาวๆเนี่ยแหละต้องเต่งตึงโอเคตอนนี้เราก็จะปั่นปกติเราก็ใช้เป็นครกเอามาโขลกก็ได้นะครับแต่ว่าคุณย่าชอบปั่นเพราะว่าการปั่นมันดูเป็นแบบไฮโซนิดนึงไงไฮโซ ทำตัวเป็นไฮโซเลยล้างเสร็จแล้วนะครับนี่เอามาปั่นแซ่บหน่อยนะต้องแซ่บหน่อยมาเลิศสุดดิ่งกระดิ่งแมวคือถ้าผัดหมดเนี่ยครับรับรองเป็นตาแซ่บล่ะค่ะโอเคเอาปลาไปล้างก่อนนะมาล้าง1 รอบนะครับกลิ่นหอมของปลาก็ยังอยู่นะครับก็มีแตงกวามีปลาโขลก3 เกลือแล้วก็พริกกับกระเทียมไปผัดกันเลยจ้ะ
ทีนี้เวลาตอนที่เราทำการคุกกิ้งนะครับถ้าไม่มั่นใจว่ามันจะเค็มมากเกินไปหรือเปล่าเงี้ยต้องใส่น้ำตาลเพิ่มหรือไม่อะไรเนี่ยครับแต่เมื่อกี้เราไม่ได้ใส่น้ำปลาเลยนะเรามีแค่ซีอิ๊วขาวนะครับแล้วก็เค็มที่เนื้อปลาอยู่แล้วแล้วก็โขลก3 เกลือเขาก็เค็มอยู่แล้วด้วยดังนั้นถ้าใครติดหวานนิดนึงก็จะอร่อยเพิ่มขึ้นแต่ว่าสุกัญญาไม่ค่อยติดหวานอันนี้คือถ้ากินกับข้าวนี่พอดีเลยนะหอมครับได้กลิ่นปลาแบบบึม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 ไปดูลิงก์ข้างใต้นะครับสามารถสั่งซื้อสินค้าได้ตามที่เห็นอยู่ข้างใต้คลิปนะครับแล้วก็วันนี้จะเอาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องอะไรคราวก่อนนี้เกี่ยวกับเรื่องปลาไปแล้วอ่ะโอ้โหไปดูดีกว่าว่าเอาอะไรมาฝากเนาะ ไม่รู้พูดไปก่อนเดี๋ยวอาจจะไม่อยากดูวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามชมมาตลอดนะง่ายๆแบบนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้ายังไม่รู้ว่าจะมาในเมนูไหนแต่ว่ารับรองว่ามันจะต้องเป็นเมนูที่แสนจะง่ายได้เพราะว่านี่คือ make it easy ง่ายๆเป็นเพื่อนกับคุณในทุกๆครัวโอเคพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับหน่อยนะเนี่ย มาโตเอาเลย